คนจีนยกมือหน่อยสิคนจีนกลับไปหมดยังเหรอมีข้างนอกเนี่ยไม่ต้องก็อนุโมทนานะอุตส่าห์มาเรียนพวกเราดูตัวอย่างไว้อย่างคนจีนมาเรียนเนี่ยไม่ใช่ง่ายพูดกันไม่รู้เรื่องไม่ต้องมีคนแปลถ้าแปลเก่งๆก็ได้เนื้อธรรมะเยอะนะบางคนแปลไม่เก่งนะหลวงพ่อเคยไปเมืองจีนทีไปเทศคนแปลเขาบอกเขาแปลได้ 60% สูงสุดธรรมะมันก็ว้าแหว่งนี่แปลมาหลายปีแล้วก็ได้เยอะหน่อยปัญหาก็เยอะนะกว่าจะมาได้นะออกนอกประเทศมานะค่าใช้จ่ายก็มีบางยุคนโยบายก็ไม่อำนวยให้ออกมาได้นะยุคนี้เปิดก็ออกมาแล้วก็มีปัญหาเรื่องภาษาอีกบางวันไม่มีคนแปลนะคนจีนมานั่งหลายสิบคนนะหลวงพ่อก็ไม่รู้จะทำไงเป็นตัวอย่างให้เราดูนะว่าวันหนึ่งถ้าพระพุทธศาสนาหายไปจากบ้านเราแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องไปเรียนมาจากเมืองจีนบ้างนะมันลำบากกว่าที่คนจีนมาเรียนเมืองไทยอย่างเขามาเรียนนะก็มีปัญหาสำนักต่างๆมันก็เยอะแยะบางคนก็เรียนอะไรที่แปลกๆประหลาดไปบางคนเจอธรรมะจริงๆบางคนก็ไม่ได้ถ้าเราต้องไปเรียนที่เมืองจีนเราก็จะเจอปัญหาอย่างเดียวกันอีกอาจจะไปเรียนธรรมะปนเปื้อนในเมืองไทยนี่เยอะนะธรรมะปนเปื้อนมันเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมานานอย่างคนโบราณจริงๆก็จะนับถือผีบรรพบุรุษต่อมาก็ขยับขึ้นมาหน่อยให้ดูเท่นับถือธรรมชาติจะเป็นเทวดาพระอาทิตย์ก็เป็นเทวดานะน้ำก็มีเทวดาดินก็มีเทวดาก็นับถือเทวดากันนับถือเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรเงี้ยนับถือจนศาสนาพุทธเข้ามานะมันก็ผสมตอนที่ศาสนาพุทธเข้ามาในแผ่นดินนี้ไม่ใช่เข้ามาศาสนาเดียวพราหมณ์ฮินดูอะไรมันก็เข้ามาด้วยเข้ามาก่อนเราสิก่อนพุทธสิมันก็จะปนเปื้อนนะปนกับลัทธิถือผีลัทธิบูชาบรรพบุรุษลัทธิบูชาธรรมชาติลัทธิบูชาเทพเจ้าเทวดาพวกเราจะไหว้อะไรปนกันไปหมดเลยกว่าจะเข้าใจธรรมะนะกลั่นกรองแยกแยะเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนาออกมาได้ถึงไม่ใช่เรื่องง่ายกระทั่งคนที่พยายามจะเรียนศาสนาพุทธจริงๆนะก็เกิดการตีความที่แตกต่างกันอันนี้เป็นเรื่องปกติจะเกิดนิกายมันมีมาตั้งนานแล้วสมัยหลังปรินิพพานใหม่ๆมันก็เริ่มมีนิกายขึ้นมาอย่างกลุ่มของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเถรวาทเราถือมติที่พระมหากัสสปะขอกระสงฆ์500 องค์ว่าจะยืนหยัดอยู่ในพระธรรมคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าจะไม่เพิ่มแล้วก็จะไม่ลดคำสอนของพระพุทธเจ้า
นี่พอสังคายนาเสร็จก็มีพระมาจากที่อื่นทางคณะสงฆ์ก็บอกพวกพระว่าสังคายนาเสร็จแล้วมีมติว่าจะคงคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้พระองค์นั้นท่านก็ตอบเลยบอกว่าสังคายนากันท่านก็อนุโมทนานะแต่ท่านจะเชื่อคำสอนที่ท่านได้ยินจากพระพุทธเจ้าด้วยตัวท่านเองคล้ายๆมติของท่านก็ดีไม่ว่าหรอกแต่ฉันจะเชื่อที่ฉันได้ยินจากพระพุทธเจ้ามันก็เริ่มมีรอยปริให้เราเห็นแล้วในที่สุดก็เกิดนิกายในศาสนาพุทธนะเป็นสิบนิกายหลายสิบนิกายบางนิกายช่วงหนึ่งก็หายไปบางนิกายเหลืออยู่แต่ก็ปนกับนิกายที่เคยไม่ถูกกันก็มีผสมไปเรื่อยๆมาถึงรุ่นมือเราเนี่ยธรรมะมันตกมาถึงรุ่นพวกเราเนี่ยก็เริ่มมีปัญหานะว่าจะเรียนจะแยกแยะคำสอนดั้งเดิมต้องเรียนกันจริงๆต้องเรียนรากเดิมเลยก็คือตัวพระไตรปิฎกแก้ไม่ได้ต้องรักษาในยุคเรานี้ยังมีคนพยายามจะแก้พระไตรปิฎกนะบอกพระไตรปิฎกขาดตรงนี้เกินจะตัดออกอย่างท่านพุทธทาสนะท่านบอกอภิธรรมนี่เกินตัดออกได้คนจำนวนมากก็รับไม่ได้เหมือนกันงั้นธรรมะเนี่ยนะมันพร้อมจะแกว่งตลอดเวลาพร้อมจะบิดจะเบี้ยวไปตามกิเลสการที่เราจะเรียนธรรมะให้เข้าใจจริงๆนะต้องลงมือปฏิบัติจริงๆนี่พอจะลงมือปฏิบัติก็มีปัญหาอีกแล้วสำนักปฏิบัติเยอะแยะไปหมดเลยจะลงมือยังไงเราก็ค่อยๆสังเกตไปการปฏิบัติแนวไหนเนี่ยที่สามารถลดละกิเลสได้นะกิเลสที่มีอยู่ก็ดับสูญไปกิเลสใหม่ไม่เกิดหรือว่ากุศลที่ไม่มีก็เกิดมีขึ้นมากุศลที่มีแล้วเจริญขึ้นมานี่เราวัดด้วยตัวของเราเองถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วลดละกิเลสได้ก็โอเคก็ไม่ต้องพูดว่ามันสำนักไหนหรอกแต่ถ้าปฏิบัติแล้วลดละกิเลสไม่ได้มันก็ไม่ใช่หรือปฏิบัติเราก็ละโมบโลภมากอยากโน่นอยากนี่อะไรก็ไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้านะมักน้อยสันโดษหรือปฏิบัติแล้วก็ชอบวุ่นวายกับโลกไม่สนใจความสงบความวิเวกก็ไม่ใช่นะต้องมักน้อยสันโดษใฝ่ในความสงบทางกายทางจิตใจก็สงบจากกิเลสปรารภความเพียรไม่ใช่อยู่เฉยๆก็บรรลุมรรคผลนอนเฉยๆก็บรรลุมรรคผลไม่ใช่นะต้องลงมือปฏิบัติก็เจริญศีลสมาธิปัญญาจนกระทั่งวิมุตติเกิดวิมุตติก็คือการที่จิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสมันจะหลุดพ้นเป็นลำดับไปมี4 ขั้นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์4 ขั้นในขั้นพระอรหันต์จิตหลุดพ้นจากอาสวะจริงๆในขั้นก่อนหน้านั้นอริยมรรคก็ไปทำลายสังโยชน์บางตัวไปแต่ยังเหลือสังโยชน์เหลือกิเลสชั้นละเอียดอยู่ค่อยๆฝึกในที่สุดก็ทำลายกิเลสได้หมดนี่เราจะฝึกยังไงเราก็ดูองค์มรรคมรรคมีองค์ 8ขั้นแรกเลยเราต้องเรียนให้ได้ก่อนว่าสัมมาทิฏฐิเป็นยังไงสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐินะก็คือการเรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่รู้ว่า
รูปนามขันธ์ห้านี่คือตัวทุกข์นี่เรียกว่าทุกข์นะรู้หน้าที่ต่อทุกข์ก็คือการรู้ไม่ใช่การละเพราะหน้าที่ของเราเนี่ยต้องรู้ทุกข์คือรู้ความจริงของกายของใจตัวเองรู้ความจริงของขันธ์ห้าบางคนก็แยกในมุมอื่นไม่ใช่มุมของขันธ์ห้าตัวรูปนามเนี่ยบางทีก็แยกไปในมุมของขันธ์ห้าก็ได้แยกในมุมของอายตนะหกก็ได้ธาตุ18ก็ได้อินทรีย์22ก็ได้ปฏิจจสมุปบาทก็ได้แล้วแต่จะแยกกันก็คือเรื่องของขันธ์ห้าทั้งนั้นเรื่องของรูปนามฟังเราเยอะใช่ไหมยังไม่ต้องตกใจแค่ร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูก็ถือว่าโอเคแล้วแยกได้แล้วนะพอตัวรอดเนี่ยสัมมาทิฏฐิมันเริ่มจากการรู้อริยสัจแต่มันเป็นการรู้ทางทฤษฎียังไม่ได้รู้ด้วยใจเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นเนี่ยมรรคมีองค์8ในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ใช่อริยมรรคแต่มันเป็นเบื้องต้นแห่งอริยมรรคก็เรียกว่าบุพภาคมรรคเป็นบุพภาคเป็นส่วนเบื้องต้นของอริยมรรคสัมมาทิฏฐิก็เป็นสัมมาทิฏฐิในทางทฤษฎีมีทฤษฎีที่ถูกต้องคำว่าทิฏฐิเป็นภาษาบาลีภาษาสันสกฤตใช้คำว่าทฤษฎีพวกเรารู้จักคำว่าทฤษฎีไหมสัมมาทิฏฐิก็คือ right theory มีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องแล้วที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้ให้ตัวสัมมาทิฏฐิที่เราจะต้องรู้จักคืออริยสัจอริยสัจเริ่มจากทุกข์สิ่งที่เรียกว่าทุกข์คือรูปนามไม่ใช่อกหักรักคุดเป็นทุกข์นะนั่นมันทุกข์อย่างอื่นแต่ทุกขสัจเนี่ยกายนี้คือทุกข์ใจนี้คือตัวทุกข์พวกเราเห็นไหมกายเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์ไม่เห็นหรอกพวกเราเห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างใจนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างเห็นอย่างนี้ใช่ไหมงั้นไม่เรียกว่าเห็นทุกข์นะถ้าเห็นทุกข์นะเราจะรู้เลยกายนี้มีแต่ทุกข์ล้วนๆแค่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยจิตนี้เป็นทุกข์ล้วนๆแค่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเนี่ยที่เรียกว่าเห็นทุกข์จริงๆสิ่งที่เรียกว่าทุกข์คือกายกับใจหน้าที่ต่อทุกข์ที่พระพุทธเจ้าบอกนะคือการรู้ตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นการที่เราคอยรู้กายรู้ใจที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนะก็คือการทำหน้าที่ต่อทุกข์เรียนรู้ทุกข์อริยสัจตัวต่อไปคือตัวสมุทัยทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆทุกข์เกิดเพราะมีเหตุให้เกิดเหตุให้เกิดทุกข์เรียกตัวสมุทัยก็คือตัวอยากเราก็ไปสังเกตดูจริงไหมถ้าอยากเราทุกข์จริงไหมทุกครั้งที่มีความอยากจะมีความทุกข์จริงไหมคนในโลกไม่เห็นหรอกคนในโลกเห็นว่ามีความอยากยังไม่ทุกข์นะต้องไม่สมอยากถึงจะทุกข์เห็นไหมมันไม่ได้เข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกเรารู้สึกไหมถ้าได้อย่างที่อยากไม่ทุกข์ถ้าไม่ได้อย่างที่อยากถึงจะทุกข์เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้รู้จักศาสนาพุทธจริงๆเรายังไม่ได้มีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องแต่เรามีทฤษฎีที่ผิดคือมิจฉาทิฏฐิอย่างทุกข์เราก็เห็นว่ากายนี้ใจนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างในขณะที่พระพุทธเจ้าชี้ว่ากายนี้ใจนี้คือทุกข์แต่ก็ทุกข์มากกับทุกข์น้อยสมุทัยคือตัวอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราก็ยังเห็นว่าตัวอยากยังไม่ทำให้เกิดทุกข์ไม่ได้อย่างอยากถึงจะทุกข์นี่แหละเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ชาวพุทธที่แท้จริงหรอกนะยังห่างไกลมากเลยนี่เราก็ค่อยๆมาฝึกนะต่อไปเราจะเห็นนะเรียนอีกหลวงพ่อเนี่ยสักพักหนึ่งจะเห็นนะทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้นความทุกข์จะเกิดขึ้นใจมันจะถูกบีบคั้นทันทีเลยนะอยากฟังเทศใจถูกบีบคั้นไหมบีบคั้นร่างกายยังถูกเลยต้องตะลีตะลานมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าออกจากบ้านถ้าตีห้าออกจากบ้านก็นั่งนอกสัมผัสธรรมชาติ
แล้วตีสี่มาเฝ้าอยู่หน้าวัดยังไม่ได้เปิดประตูเพราะว่าเดี๋ยวผู้ร้ายมันเข้ามาคนมาวัดก็ไม่ใช่ดีทุกคนแล้วบางคนมันก็ผู้ร้ายแอบแฝงเข้ามานะก็มีข้าวของอะไรเงี้ยพวกเราต้องระวังนะอย่าเอามือถือมาจองที่นั่งเนี่ยนะสุดท้ายเหลือแต่ที่นั่งไม่มีมือถือนะผู้ร้ายมันก็ไปทุกหนทุกแห่งแล้วนะเห็นที่นี่คนเยอะๆมันก็เข้ามาเนี่ยสมุทัยนะหน้าที่ต่อสมุทัยคือตัวตัณหาทำยังไงท่านบอกให้ละเสียไม่ใช่รู้เฉยๆนะต้องละต้องเอาชนะมันไม่ตามใจมันวิธีละมันก็คือการเจริญมรรคนั่นเองอย่าละตัณหาได้อริยสัจตัวที่สามตัวนิโรธนิโรธคือความดับดับทุกข์นิโรธเนี่ยในทางปริยัติเนี่ยแจกแจงไว้5อย่างดับด้วยอะไรด้วยสมาธิดับด้วยปัญญาดับด้วยวิมุตติดับได้หลายอย่างดับด้วยสมาธิอย่างใจเราฟุ้งซ่านแล้วก็พุทโธพุทโธเนี่ยความฟุ้งซ่านดับไปเป็นนิโรธแต่นี่นิโรธเบสิกไม่ใช่ถึงระดับอริยมรรคหรอกหรือการเจริญวิปัสสนาเนี่ยก็ดับความเห็นผิดเป็นส่วนๆไปนะก็เป็นนิโรธเหมือนกันนะนิโรธที่ดีนะก็ต้องเจริญปัญญานะเห็นความจริงจนเกิดมรรคเกิดผลนิโรธมี5ตัวดับเพราะสมถะนี่ก็ดับได้บางอย่างนะดับพวกนิวรณ์ด้วยสมถะได้ดับด้วยวิปัสสนาเกิดวิปัสสนาญาณค่อยๆละความเห็นผิดไปเป็นขั้นๆนะดับด้วยมรรคดับด้วยมรรคเนี่ยคือดับพวกสังโยชน์พวกอะไรอย่างเงี้ยอีกอันหนึ่งดับด้วยอริยผลคือดับความดิ้นรนปรุงแต่งหิวโหยทั้งหลายดับความฟุ้งซ่านนะตัวสุดท้ายตัวนิพพานนิโรธตัวสุดท้ายจำได้ไหมด้วยสมถะวิปัสสนามรรคผลนิพพานนะที่เราต้องการนั่นคือดับด้วยมรรคผลนิพพานดับด้วยสมถะวิปัสสนายังกลับกรอกอยู่ยังเป็นโลกิยะอยู่ยังมีราคะขึ้นมาพิจารณาสุภาเนี่ยราคะดับดับชั่วคราวเดียวก็ราคะก็มาอีกละมีโทสะแผ่เมตตาไปนะโทสะดับเพลอๆเดี๋ยวโทสะก็กลับมาอีกละไม่ยังกลับกรอกอยู่นะยังใช้ไม่ได้จริงจะใช้ได้จริงแล้วต้องดับด้วยมรรคด้วยผลด้วยนิพพานนะนี่ทำไงจะได้มรรคผลนิพพานพระพุทธเจ้าก็บอกวิธีการเส้นทางคือตัวมรรคมีองค์8ประการเริ่มต้นมีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องก่อนนะว่าเราจะต้องรู้ทุกข์นะแล้วถ้าเรารู้ทุกข์ได้เมื่อไหร่แล้วก็เราจะละสมุทัยเมื่อนั้นละเองถ้าเราละสมุทัยเมื่อไหร่นิโรธจะปรากฏขึ้นเมื่อนั้นนะปรากฏขึ้นเองไม่มีใครทำนิโรธให้เกิดได้นะแล้วก็มรรคเนี่ยเป็นทางปฏิบัตินะต้องเจริญทำให้เจริญทำให้เกิดให้บ่อยๆนะนี่เราค่อยๆเรียนไปนะการที่เรารู้ทุกข์นั่นแหละก็คือการเจริญอริยมรรคเราจะรู้ทุกข์ได้ก็ด้วยการเจริญอริยมรรครู้ทุกข์แล้วก็ละสมุทัยละทันทีในทันทีที่รู้ทุกข์ในขณะนั้นจะละสมุทัยในขณะนั้นจะแจ้งนิโรธในขณะนั้นจะเกิดอริยมรรคจิต4อย่างในอริยสัจสี่จะเสร็จในขณะจิตเดียวนะจะเสร็จในวับเดียวนะขาดสะบั้นตรงนั้นเลยตรงที่อริยมรรคเกิดนะเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมะนะไม่ใช่วันนี้รู้ทุกข์พรุ่งนี้ละสมุทัยมะรืนนะถึงนิโรธมาเรื่องไปเจริญมรรคใหม่ไม่ใช่นะครั้งหนึ่งมีพระอรหันต์นะท่านอยู่ด้วยกันหลายองค์องค์หนึ่งมีชื่อเสียงคือพระขวัมปติ
เคยได้ยินไหมพระขวัมปติเราชอบวาดภาพท่านนะปั้นรูปท่านเป็นพระเนี่ยรู้จักไหมพระปิตานะพระปิตาพระขวัมปติเป็นเพื่อนกับพระยศเพราะฉะนั้นเป็นพระอรหันต์รุ่นแรกนะอยู่ในกลุ่มพระยศเคยได้ยินไหมพระยศที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอได้ฟังธรรมแล้วก็ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องนะบรรลุพระอรหันต์พรรคพวก60 องค์มาบวชหนึ่งในนั้นคือพระขวัมปติพระขวัมปติพอเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็ส่งพระอรหันต์เนี่ยแยกย้ายกันไปประกาศธรรมะให้กระจายกันไปเผยแพร่พระขวัมปติท่านก็ไปอยู่ของท่านเผยแพร่ธรรมะไปก็ต่อมาพระอรหันต์ก็เยอะขึ้นเลยที่เรียนจากพระพุทธเจ้าก็มีอะไรก็มีมาอยู่กับพระขวัมปติเหมือนพระเดี๋ยวนี้ก็ตระเวนไปอยู่สำนักครูบาอาจารย์โน่นนี่อะไรก็มีพระอรหันต์กลุ่มหนึ่งมาอยู่กับพระขวัมปติวันหนึ่งไปบิณฑบาตเสร็จแล้วฉันเสร็จแล้วท่านก็นั่งคุยกันทำไมไม่รีบปฏิบัติมานั่งคุยกันเพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะงั้นถ้าพระพวกเรานี่เป็นพระอรหันต์แล้วนะฉันเสร็จจะนอนเลยหลวงพ่อยังไม่ว่าเลยนะ แต่ถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่ได้ต้องทำก่อนทีมพระขวัมปติมานั่งคุยกันก็มีองค์หนึ่งนะยกธรรมะขึ้นมาบอกว่าเนี่ยผมภาวนานะผมรู้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่รู้ทุกข์เมื่อนั้นจะละสมุทัยนะจะแจ้งนิโรธจะเกิดอริยมรรคนะทุกองเลยบอกว่าใช่รู้ทุกข์ตัวเดียวเนี่ยละสมุทัยอัตโนมัติเลยนะแจ้งนิโรธถึงพระนิพพานอัตโนมัติเลยเกิดอริยมรรคอัตโนมัติเลยเนี่ยพระอรหันต์คุยกันนะแล้วลงมาเห็นด้วยกันหมดพระขวัมปติท่านบอกว่าที่พูดมาก็ถูกนะแต่ยังไม่สมบูรณ์ผมเคยได้ยินจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนว่าถ้ารู้ทุกข์ก็เป็นอันละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรคถ้าละสมุทัยได้ก็เป็นอันรู้ทุกข์แจ้งนิโรธเจริญมรรคถ้าแจ้งนิโรธได้ก็คือรู้ทุกข์ละสมุทัยเจริญมรรคถ้าอริยมรรคเกิดขึ้นได้นั้นก็แสดงว่ารู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้านะพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยได้เสี้ยวเดียวแต่ความรู้ของพระพุทธเจ้านั้นมหาศาลท่านครอบคลุมได้หมดเลยงงถ้าเราไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยก็งงสิเนี่ยพระอรหันต์ที่เหลือพอได้ยินนะโอ้ใช่เข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าบอกงั้นการปฏิบัติของเรานี่แหละถ้าเรารู้ทุกข์ไปเรื่อยๆนะเราก็พ้นได้ถ้าเราละสมุทัยนะเราก็พ้นได้ถ้าเราสัมผัสพระนิพพานเราก็พ้นได้ถ้าเราเกิดอริยมรรคเราก็พ้นได้แต่ทำยังไงจะเกิด4 อันเนี้ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันในขณะจิตเดียวกันมันเหมือนโต๊ะตัวนี้มี4 มุมโต๊ะเบาๆหน่อยนะดึงมุมนี้นะโต๊ะก็ขยื่นดึงมุมนี้โต๊ะขยื่นดึงมุมโน้นมุมนี้โต๊ะก็เคลื่อนได้หมดหน้าที่ต่ออริยสัจ4 ตัวเนี่ยถ้าเราทำอันหนึ่งสำเร็จนะเราจะสำเร็จทั้งหมดอริยมรรคจะเกิดขึ้นมาในขณะนั้นนะรู้ทุกข์ในขณะนั้นละสมุทัยในขณะนั้นแจ้งนิโรธหนทางปฏิบัติพระพุทธเจ้าบอกไว้มีทางเดียวคือการเจริญสติปัฏฐานการเจริญสติปัฏฐานก็ต้องมีวิหารธรรมมีอารมณ์กรรมฐานรูปธรรมหรือนามธรรมเป็นอารมณ์กรรมฐานดูรูปธรรมไปใครเป็นคนดูจิตเป็นคนดูดูนามธรรมไปใครเป็นคนดูจิตเป็นคนดูนะค่อยๆแยกเคล็ดลับมันอยู่ที่ต้องมีจิตที่เป็นคนดูเคล็ดลับของการปฏิบัติอยู่ตรงนี้เองก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้กันนะเราก็เที่ยวหาธรรมะไปหลวงพ่อเองด้วยเที่ยวหาธรรมะนะว่าจะทำยังไงจะได้มรรคผลนั่งสมาธิมา22 ปีมันก็ไม่ได้อะไรนะได้แต่ความสงบอะไรเงี้ยอ่านพระไตรปิฎกมันเป็นตู้ๆนะอ่านตั้งหลายรอบนะพระไตรปิฎก
แต่ถ้าอ่านได้เฉพาะพระวินัยกับพระสูตรอภิธรรมอ่านไม่รู้เรื่องที่ท่านพุทธาจะให้ตัดทิ้งนะมันมีประโยชน์มากนะไม่ใช่ไม่มีมันคือตัว cross check ว่าธรรมะนั้นถูกไหมอภิธรรมคือคำอธิบายธรรมะนะอภิวินัยคือคำอธิบายพระวินัยทิ้งไม่ได้หรอกต้องรักษาไม่งั้นทุกคนตีความสเปสปะหมดนี่หลวงพ่อก็เที่ยวหามันไม่ได้ไม่รู้จะเริ่มต้นปฏิบัติยังไงจนเจอหลวงปู่ดูลท่านสอนถึงเรื่องจิตพอเราดูจิตได้เราเข้าถึงจิตได้นะธรรมะที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้ที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นที่ไม่เคยเข้าใจก็ได้เข้าใจที่ไม่เคยลดไม่เคยละก็ลดละได้งั้นขั้นแรกเลยก่อนที่เราจะไปปฏิบัติธรรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะเพื่อจะได้รู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรคในขณะจิตเดียวกันเนี่ยเจริญสติปัฏฐานก่อนจะไปเจริญสติปัฏฐานได้ต้องเตรียมจิตให้พร้อมก่อนมีจิตสิกขาเรียนเรื่องจิตตัวเองก่อนแล้วถึงจะไปเจริญปัญญาสิกขานะเรียนเรื่องจิตตัวเองสังเกตจิตไปเรื่อยจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตเฉยๆก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้นะจิตโลภก็รู้จิตโกรธจิตหลงก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตหดหู่ก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็คือฟุ้งไปทางตาฟุ้งไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจฟุ้งไป6 ช่องหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสที่กายหลงไปคิดทางใจเวลาหลงไปนะมีกายลืมกายมีใจลืมใจเวลาเราหลงไปดูเห็นไหมมีกายลืมกายมีใจลืมใจเวลาหลงไปคิดมีกายลืมกายมีใจลืมใจเวลาหลงไปคิดมัวแต่รู้เรื่องที่คิดนะงั้นตัวหลงมันคือตัวขาดสตินะแล้วก็ไม่ได้รู้กายรู้ใจเพราะจิตไม่ตั้งมั่นจิตหนีไปอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ที่กายที่ใจนะงั้นจิตต้องตั้งมั่นเป็นคนรู้กายรู้ใจนี่เคล็ดลับมันอยู่ที่เราต้องฝึกจิตให้ได้ก่อนนั่นบทเองของพระพุทธเจ้านะศีลสิกขาจิตสิกขาศีลนี่ต้องรักษาไว้จิตสิกขาเรียนเรื่องจิตจนเราได้จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วพอเราได้จิตตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็เจริญปัญญาสิกขาดูกายอย่างที่กายเป็นใจเป็นคนดูดูเวทนาอย่างที่เวทนาเป็นคืออย่างความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยนะเป็นเวทนาดูเวทนาอย่างที่เวทนาเป็นจิตเราเป็นคนดูก็ดูรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายที่มันผ่านมาผ่านไปใจเป็นคนดูไว้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ดูไปเรื่อยๆขออย่างเดียวให้มีใจเป็นคนดูแต่ถ้ามีใจเป็นคนคิดไม่ได้กินหรอกอย่ามาดูร่างกายแล้วก็คิดเอาร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนาต้องเห็นเอาไม่ใช่คิดเอานั้นใจต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้รู้คือผู้ไม่หลงเป็นผู้ตื่นคือหลุดออกจากโลกของความคิดความฝันเป็นผู้เบิกบานร่าเริงในธรรมะจิตอย่างนี้ต้องพัฒนาขึ้นมาเราจะได้จิตผู้รู้ด้วยการทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วรู้ทันจิตผู้หลงจิตผู้รู้กับผู้หลงนี่มันตรงข้ามกันเราสร้างจิตผู้รู้ไม่ได้แต่พอจิตหลงแล้วเรารู้ว่าจิตหลงไม่ต้องละมันนะจิตหลงแล้วรู้ว่าจิตหลงเท่านั้นจิตหลงจะดับเกิดจิตรู้ขึ้นเองนะแล้วเดี๋ยวหลงใหม่รู้ใหม่หลงใหม่รู้ใหม่ไปเรื่อยๆฝึกอย่างนี้นะในที่สุดจิตรู้เนี่ยจะเด่นดวงขึ้นมามันเหมือนรู้ตัวทั้งวันหลวงพ่อทำได้ตั้งแต่เป็นโยมนะครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่สิมท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ผู้รู้ไม่ใช่รู้อะไรหรอกหวยเหยอะไรไม่รู้หรอกพูดเรื่องหวยมีเรื่องแปลกหลวงพ่อไปเทศที่จุฬาเทศที่จุฬามีคนเอาลอตเตอรี่นะมาหยอดตู้นะแล้วก็เขียนไว้ที่ลอตเตอรี่เขาเขียนกระดาษแฝงไว้นะบอกว่าถ้าถูกรางวัลนะขอสมทบสร้างโบสถ์ดูวิธีทำบุญที่อัศจรรย์มาก
แล้วมันถูกด้วยสิ ไม่ต้องเอาอย่างนะ ค่อยๆฝึกไปนะคอยรู้ทันเวลาจิตเราหลงไปหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ตัวเนี้ยทำให้เยอะเลยนะถึงจุดหนึ่งเลยได้จิตที่เป็นคนรู้พอมีจิตเป็นคนรู้แล้วพอสติระลึกรู้กายก็จะเห็นความจริงของกายทุกข์ล้วนๆไม่ใช่ทุกข์กับสุขสติระลึกรู้จิตก็จะเห็นว่าจิตเป็นทุกข์ล้วนๆไม่ใช่ทุกข์กับสุขนะจิตก็จะปล่อยวางกายปล่อยวางจิตทำไมปล่อยวางเพราะรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวดีมันเป็นตัวทุกข์ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรมันจะทิ้งเองนะมรรคผลก็จะเกิดขึ้นพอสมควรเลยไป5 นาทีนะขอโทษด้วยเชิญไปกินข้าวนะกินข้าวเสร็จแล้วใครจะกลับบ้านก็กลับไปนะพรเพลินไม่ต้องให้หรอกธรรมะเนี่ยให้พรตัวเองปฏิบัติแล้วได้พรตัวเองนะไม่ต้องขอใครหรอก